A group of teachers and students from Laos are currently in China for an 8-day study tour. A total of 26 teachers, students, and officials from the China-Laos Friendship Phnom Penh Primary School and Muan Noi Secondary School took the China-Laos Railway high-speed train from the Lao capital Vientiane to Kunming, capital of southwest China's Yunnan province, on Saturday last week. เราเป็นครั้งที่เลยที่น้องได้ขี่รถไฟรู้สึกดีใจและตื่นเต้นอยากไปเผยแพร่วัฒนธรรมให้ทำวัฒนธรรมลาวไปสู่จีนและการศิลปะเลยว่าจะการฟ้อนหรือการท่องเพลงจะเอาวัฒนธรรมของเพื่อนมาเว้าหรือว่าเว้าให้หมู่ที่บ่ได้ไปฟังหรือว่าคนแถวบ้านหรือว่าหมู่เพื่อนคนที่บ่ได้ไปฟังบ่หากจะเคยครั้งแรกตื่นเต้นและดีใจที่ได้ไปเห็นประเทศจีนมักมีแพนด้าสบายดีประเทศจีนหลานที่ไปจีนเลยเด้อในความคาดหวังว่าประเทศจีนนี่คือประเทศที่พัฒนาหลายเนาะเราอยากเห็นการพัฒนาของเพื่อนเพื่ออยากนำเอาความเจริญของเพื่อนนะมาเผยแผ่ให้น้องๆนักเรียนของเราเพราะว่าเราในนามเป็นในครูอยากไปเห็นบอร์ดที่พัฒนาแล้วมาพัฒนาโรงเรียนของตัวเองก็คือบ้านเมืองของตัวเอง During the trip, the Lao delegation will visit 4 Chinese cities including Kunming, Beijing, Changsha, and Chengdu.